ความทุกข์ยากสร้างวีรบุรุษวีรบุรุษสร้างความสงบสุขความสงบสุขก่อให้เกิดความอ่อนแอความอ่อนแอนำไปสู่ความทุกข์ยากณหุบเขาอีวีสถานที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในทวีปแคลิฟอร์เนียซึ่งถูกปิดกั้นโดยหุบเขาคลิปเปอร์ทางตะวันตกและแนวเขานอร์เบกทางตะวันออกว่ากันว่าหากอาณาจักรใดสามารถครองแผ่นดินนี้ได้ก็จะไม่มีวันอดอยากอีกต่อไปซึ่งเหมือนว่าดินแดนแห่งนี้ได้รับการอวยพรโดยทีพีอีวีแห่งลำน้ำตามความเชื่อของกิฟฟอนในพื้นที่ซึ่งความอุดมสมบูรณ์นี้เองก็กลายเป็นเหมือนคำสาปในคราบของความโชคดีที่ดึงดูดให้ดินแดนแห่งนี้แทบจะไม่มีช่วงเวลาแห่งความสงบสุขเลยแม้แต่นิดเดียวดินแดนแห่งอีวีนั้นเป็นที่ตั้งของอาณาจักรมากมายที่ต่างตั้งขึ้นและล่มสลายลงไปในแต่ละช่วงเวลาแบ่งเป็นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของลำน้ำอีวีซึ่งทางฝั่งขวานั้นก็เป็นที่ตั้งของดินแดนลูชีและไพรเวนโดยสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาโฟกัสกันที่ดินแดนไพรเวนเป็นหลักนั่นเองแคว้นไพรเวนนั้นประกอบไปด้วยอาณาจักรของกิฟฟอนทั้ง3อาณาจักรก็คือรอดเฟลกิเวเซนและซินเดียซึ่งโดยปกติทั้ง3อาณาจักรนี้มักจะต่อสู้แย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือดินแดนไพรเวนอยู่เสมอต่อมาในปี 747 ALB จักรพรรดิโอเวอร์ที่ 1 ได้ยกทัพข้ามหุบเขาคลิปเปอร์แล้วเข้าตีแคว้นต่างๆในดินแดนอีวีจนแตกพ่ายทำให้ขุนนางในดินแดนอีวีหมดอำนาจลงจึงเปิดโอกาสให้องค์ชายคีไฮเดอร์คัสโซแห่งบรอดเฟลได้ฉวยโอกาสรวบรวมดินแดนไพรเวนจนสำเร็จในปี 856 ALB แต่ในท้ายที่สุดองค์ชายคีไฮก็ถูกลอบสังหารทำให้ดินแดนไพรเวนต้องกลับมาแตกแยกอีกครั้งหนึ่งภายใต้การปกครองของจักรวรรดิดินแดนไพรเวนได้ถูกแปลสภาพให้เป็นทุ่งนาขนาดใหญ่สำหรับเลี้ยงจักรวรรดิแทนที่เกษตรกรรมแบบดั้งเดิมแล้วส่งออกพันธุ์เมืองท่าซีเดียด้วยเหตุนี้จึงทำให้เหล่าพ่อค้าและกระดุมพีตามเมืองท่าเริ่มเติบโตและมีอิทธิพลมากขึ้นจนเริ่มเกิดการเอาเปรียบแรงงานและเกษตรกรในภาคพื้นทวีปกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างกลุ่มทุนกับกลุ่มแรงงานที่จะเริ่มก่อตัวดุเดือดขึ้นในเวลาต่อมาในปี 973 ALB องค์ชายโครเซลเดอร์คิสโซแห่งบรอดฟิลด์ได้ฉวยโอกาสลุมดินแดนไพรเวนในขณะที่อำนาจของจักรวรรดิเริ่มเสื่อมถอยพร้อมประกาศอิสรภาพแล้วตั้งตนขึ้นเป็นราชาโดยราชาโครเซลก็ได้ปกครองอาณาจักรบรอดฟิลด์อย่างสงบสุขแต่แล้วในปี 995 ALB เกิดโรคระบาดในข้าวอย่างหนักจนทำให้เกิดความอดอยากไปทั่วทั้งดินแดนประชากร1 ใน 5ต่างอดตายเศรษฐกิจล่มสลายแม้ว่าราชาโครเซลจะพยายามทำทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ซ้ำกลับทำให้แย่กว่าเดิมด้วยเหตุนี้จึงเกิดการรวมกลุ่มของชนชั้นแรงงานที่ได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดสังคมนิยมในแบบสตาเลียนกราดพร้อมเริ่มออกมาประท้วงเพื่อเรียกร้องให้เกิดความเปลี่ยนแปลงและความเป็นธรรมในการปกครองแต่ในปี 1003 ALB ก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในขณะที่ราชาโครเซลกับราชินีกำลังเยี่ยมชมการเดินสวนสนามได้เกิดเหตุรอบสังหารราชาโครเซลจากนักฆ่าที่ไม่ทราบฝ่ายแม้ว่าราชาโครเซลจะรอดมาได้แต่องค์ราชินีนั้นไม่พระนางสิ้นพระชนม์ในอ้อมกอดของเขานั่นเองจึงทำให้ราชาโครเซลได้สั่งการสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อดินแดนไพรเวนอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนั่นก็คือกำจัดพวกคอมมิวนิสต์ให้สิ้นซากอย่าให้เหลือแม้แต่ตัวเดียวนับตั้งแต่วันนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นพร้อมกับการต่อสู้นองเลือดที่ย้อมทุ่งนาแห่งไพรเวนจนเป็นสีแดงฉานริฟฟอนนับหมื่นต่างเล่าระเหเร่ร่อนเพียงเพื่อไปอดตายเมื่อไร้สิ้นหนทางไปต่อและนั่นเองจึงทำให้กองกำลังปลดปล่อยได้ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านกองกำลังฝ่ายราชวงศ์อย่างเข้มแข็งยาวนานถึง2 ปีก่อนที่จะผลักดันแนวรบกลับไปได้สำเร็จจากความร่วมมือและทรหดของกองกำลังชาวบ้านที่ด้อยกว่าทำให้ตอนนี้ราชาโครเซลเหลือที่มันเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นนครหลวงที่ถูกปิดล้อมแนวหน้าที่เริ่มล่มสลายเศรษฐกิจที่เริ่มพังทลายในตอนนี้ราชาโครเซลเหลือทางเลือกไม่มากคือไม่แพ้ก็ต้องชนะเท่านั้น
และสำหรับต่อมาก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของทั้ง2ประเทศนี้นี่เองซึ่งสำหรับประเทศในแถบทางกลุ่มพวกลุ่มน้ำอีวีนี้ก็จะเป็นได้รับอิทธิพลมาจากทางในพวกทางภูมิภาคแถวยูเครนก็คือลุ่มน้ำเดนิเปอร์ซึ่งเอาไปเทียบกันดูเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายกันในด้านภูมิศาสตร์หรือว่าชื่อเมืองบางเมืองที่มันได้อิทธิพลมาเหมือนกัน ส่วนสำหรับอาณาจักรบรอดฟิลด์กับกองกำลังปลดปล่อยนี้ก็คือคอนเทนต์ของ2ประเทศนี้เอาจริงนะมันยังคือเก่าอยู่มันยังไม่ได้อัปเดตใหม่มันต้องอาจจะต้องรอหน่อยสักไม่ปีนี้ก็ปีหน้าอาจจะมีการอัปเดตเนื้อเรื่องหรือระบบอะไรต่างๆเข้ามาใหม่เพราะงั้นตรงนี้ผมก็เลยจะขอเน้นไปในส่วนแค่เรื่องการเอาตัวรอดในช่วงแรกแล้วกันว่าการจะเล่นในแต่ละประเทศทั้ง2ประเทศเนี่ยจะมีเทคนิคหรือวิธียังไงบ้างที่จะทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะกับสงครามกลางเมืองนี้ได้ สำหรับคอมบอสฟิลเลนนี้ก็อย่างแรกก็คือพยายามกันเมืองหลวงกับกันของในส่วนของท่าเรือทั้ง2จุดนี้ไว้ให้ได้โดยเฉพาะซีเดียเพราะซีเดียนี่มันจะมีส่วนสำคัญมากในการที่เราเริ่มทำโฟกัสก็คือถ้ามาในทางพวกโฟกัสด้านความช่วยเหลือจากต่างชาติเนี่ยมันจะมีในเรื่องของแทงเควสตรงนี้ที่เราต้องรักษาท่าเรือไว้เพื่อป้องกันเพื่อเรารับในเรื่องของความช่วยเหลือจากต่างประเทศเข้ามาโดยเฉพาะพวกวิงบัดดี้ซึ่งจะส่งเป็นเรื่องของรถถังแล้วก็ความช่วยเหลือต่างๆเข้ามา ถ้าเราเสียท่าเรือไปเนี่ยเราก็จะเสียเรื่องการซัพพอร์ตจากนอกประเทศหมดเลยส่วนเรื่องแนวรบนี่ผมก็แนะนำเลยคือเอาเป็นแนวประมาณรักษาตั้งแต่ท่าเรือตรงนี้เข้ามาเมืองทเวลแล้วก็ตัดเข้ามาทางเมืองหลวงของเราประมาณนี้คือถ้าตั้งอย่างนี้ก็คือพยายามปิดล้อมพวกนี้แล้วก็จัด2กองนี้ให้เร็วที่สุดคือทำยังไงก็ได้คือถ้ามีกองไหนที่แบบมันเกิดสปาวขึ้นมาในดินแดนของเราเนี่ยพยายามรีบเคลียร์ให้เร็วที่สุดแล้วก็ตั้งแนวรับดีๆเพราะงั้นไอตัวที่เคลียร์ที่ดีสุดก็คืออัศวินเราเนี่ยแหละเพราะกองกำลังของฝ่ายเรานี่คือที่เหลือมันก็เป็นแค่กองกำลังที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยจะเข้มแข็งเท่าไหร่ค่อนข้างจะขัดแย้งด้วยซ้ำกับเรื่องอาวุธเรื่องอะไรนี้แต่ก็ยังไม่เท่ากับพวกกองกำลังปลดปล่อยหรือกองกำลังชาวบ้านที่อ่อนแอกว่าเรามากนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของการตัดสินใจที่จะช่วยเหลือเราได้ก็คือมีอยู่เป็นในเรื่องของการเกณฑ์ทหารกับการปฏิบัติการในทะลวงแนวหลังของฝ่ายศัตรู ซึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยคือถ้าไอ้เรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ยก็คือเอาเกณฑ์แค่แต่ประมาณเอาที่จำนวนน้อยที่สุดพอไม่ต้องเอาเยอะแล้วก็พยายามรักษาดินแดนไว้เพราะเนาะเราต้องรักษาพื้นที่รักษาในเนี่ยสามพื้นที่ตรงนี้รักษาเมืองหลักอย่าให้มันถูกยึดไปได้ถ้าถูกยึดไปปุ๊บก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเกณฑ์ทหารตรงนี้ออกมาได้ ส่วนใน2ปฏิบัติการทั้ง2อย่างนี้ก็คือมันจะไปสปาวเป็นทหารประมาณ2-3กองอยู่ที่แนวหลังซึ่งอันนี้ควรจะใช้เป็นตอนหลังจากที่เรามั่นใจแล้วว่าเรามีแนวหน้าที่เข้มแข็งพอแล้วพร้อมที่จะสามารถลุกไปเชื่อมต่อกับแนวหลังได้เพราะว่าถ้าเราไปแบบไปสปาวก่อนเลยตั้งแต่ตอนต้นเกมเนี่ยบางทีก็คือมันจะกลายเป็นว่าเราเอาทหารไปเสียฟรีๆและนี่ก็หลังจากเสร็จสงครามกลางเมืองไปแล้วซึ่งก็ถือว่าทำได้เร็วคือภายในปี1700ก่อนขึ้น1800ก็ถือว่าเร็วดี ตรงนี้อย่างที่เห็นก็คือว่าโฟกัสที่เหลือนี่มันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของหลังการฟื้นฟูประเทศแล้วซึ่งมันก็จะมีหนทางให้เลือก2ทางก็คือการให้องค์ชายขึ้นมาปฏิรูปประเทศแล้วก็นำไปสู่ความสงบสุขแล้วก็มิตรภาพบลาอะไรพวกนั้นซึ่งอันนี้ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากเพราะงั้นสายที่มันสุดก็คือลอง Leave the King คือให้กษัตริย์คอซุสเนี่ยคือครองอำนาจต่อไปแล้วตรงนี้มันก็จะนำไปสู่ของจะมี ทั้งเลือกว่าเราจะสามารถที่จะเล่นไปแบบสายสุดโต่งก็คือไล่ปราบพวกสายสังคมนิยมต่างๆที่มีอยู่แบบบนในทั่วโลกเนี่ยคือประเทศไหนที่เป็นสายสังคมนิยมเมื่อไหร่เนี่ยเราจะสามารถประกาศสงครามได้ทันทีแล้วยิ่งถ้าเราปรับให้ประเทศรอบข้างเราเนี่ยเป็นสังคมนิยมกันหมดเนี่ยโอ้บอกเลยว่าลบกันมันแบบไล่ตีกันมั่วไปหมดเลยต่อมาก็จะเป็นส่วนของกองกำลังปลดปล่อยซึ่งสำหรับกองกำลังปลดปล่อยนี่ก็คือทหารเรามันเป็นแค่ทหารชาวบ้านธรรมดา ที่แบบประสิทธิภาพเรามันต่ำกว่าพวกทหารของฝ่ายราชวงศ์มาก เพราะงั้นการปะทะกันตรงๆนี้ก็คือไม่รอดแน่นอน แต่จุดเด่นของเราก็คือเรามีจำนวนเท่าแรกก็คือจากโฟกัสในช่วงต้นสงครามเนี่ยคือเราจะสามารถที่จะขอทั้งการซัพพอร์ตจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็การอัปเกรดก็คือสปาวทหารเพิ่มอะไรพวกนี้ก็คือยิ่งเราสู้ไปเนี่ยคือยิ่งวงเกมนานๆเนี่ยเรายิ่งมีสิทธิ์ได้เปรียบ แต่ถ้าขณะเดียวกันก็คือเราต้องมาระวังด้วยกับเรื่องคุณภาพของทางพวกไฟบอสฟิลที่มันอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากต่างประเทศเข้ามาเยอะๆแล้วมันทำให้มันอาจสามารถพลิกเกมได้เพราะพวกนี้มันมีในเรื่องของ
คือมันจะมีเดี๋ยวมันมีทั้งรถถังทั้งอาวุธปืนต่างๆที่มันดีกว่าเยอะเพราะงั้นเราควรที่จะต้องปิดเกมก็คือพยายามยึดเมืองทางใต้นี้ให้ได้โดยเฉพาะถ้าเรือซีเดียแต่ถ้าเรายึดไม่ได้ก็จะมีอีเวนท์ที่จะทำให้เราสามารถเข้าไปยึดซีเดียได้เช่นกันหรือถ้ากังวลจริงๆว่าจะสู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเรายังมีในส่วนของเรื่องการตัดสินใจที่จะช่วยในเพิ่มในประสิทธิภาพในการต่อสู้โดยเฉพาะในเรื่องของกำลังพลสำรองที่เราจะเอาไว้สำหรับใช้ไปเข้าแลกโดยเฉพาะอันนี้ก็หลังจากเสร็จสงครามกลางเมืองไปแล้วก็คือผมก็ทำได้ก่อนปี1800ก็ถือว่าดีภายใน1700เนี่ยก็โฟกัสที่เหลือเราก็จะเป็นเกี่ยวกับการฟื้นฟูประเทศหลังจากสงครามซึ่งตัวประเทศของกองกำลังปลดปล่อยเนี่ยคือเป็นหนึ่งในประเทศที่มันค่อนข้างที่จะคือทรงพลังมากเพราะโฟกัสต่างๆเนี่ยก็คือเป็นการบัฟต่างๆแบบให้เราแข็งแกร่งขึ้นมากก็คือเราจะสามารถไปเทียบเคียงกับพวกวิงบ o ดี้ได้เลยถ้าเราวางแผนดีๆส่วนเรื่องสายการเล่นนี้มันก็จะมีเป็นโดยโดยใหญ่ๆก็คือเป็น2สายก็คือเราเลือกที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวอยู่สันโดษหรือเราจะเลือกที่จะขยายอำนาจต่อไป ซึ่งถ้าเลือกสันโดษนี่ก็คือมันก็อยู่แค่นี้แหละไม่ไปไหนไม่ทำอะไรเน้นเกมรับซึ่งอาจจะได้สู้อย่างมากก็อาจจะเป็นแค่พวกวิงบัดดี้หรือประเทศเพื่อนบ้านแค่นั้นเองแต่ถ้าเราเน้นไปสายในการขยายนี่ก็คือโอ้มันมากเลยคือมันก็จะมีว่าเราจะเอาระหว่างการทำสงครามหรือว่าการผูกมิตรซึ่งระดับสงครามนี่ก็คือจากที่ผมเคยเล่นแล้วได้มากสุดนี่ก็คือผมยึดได้ทั้งแถบทั้งตอนใต้ของทวีปแคลิฟอร์เนียเนี่ยคือสามารถยึดได้ทั้งหมดเลย โดยใช้กองกำลังชาวบ้านของเราเนี่ยคือไล่ตีไล่บุกมันมากครับสำหรับประวัติและข้อมูลพื้นฐานของ Broadfield กับ Hibernian ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าผมมีข้อมูลที่มันผิดพลาดตกหล่นหรือติดขัดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ